สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูประดิษฐ์ชาแนลกันอีกครั้งนะครับกูประดิษฐ์ชาแนลในเทปนี้นะครับพบกับผมนายแมนกูประดิษฐ์กันอีกเช่นเคยนะครับในเทปนี้ผมจะมาพูดถึงงานเสียกันนะครับงานเสียประเภทนี้นะครับคืองานเสียที่อยู่ดีๆนะครับก็คือเครื่องปริ้นหยุดทำงานเลยนั่นเองนะครับซึ่งงานเสียในลักษณะนี้นะครับรูปแบบของการเกิดก็คืออยู่ดีๆเขาปริ้นงานไปใช่ป่ะครับแล้วก็จะหยุดอยู่ดีๆงานหยุดดื้อๆเลยนะครับปัญหาเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับก็อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ2 งานนะครับตัวนี้เป็นงานปริ้นนะครับเป็นลักษณะของรูปมังกรนะครับถ้าเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับถ้าท่านเห็นติ่งนะครับท่านก็จะเห็นติ่งที่เป็นลักษณะน้อยเซลหยุดไปนะครับกลางทางนะครับก็คือปริ้นอยู่หยุดเลยนะครับแล้วก็แช่ไว้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับก็หยุดงานก็จะเสียไปเลยนั่นเองนะครับถ้าเรามาปริ้นต่อใหม่นะครับเราก็อาจจะปริ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าหัวเขาก็จะติดติ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับที่เป็นตัวที่พลาสติกละลายกับตัวไนเซลนั่นเองนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจาก1นะครับเรื่องของระบบไฟนะครับที่ทำการเลี้ยงบนบอร์ดแรมนั่นเองนะครับเนื่องจากว่านะครับถ้าท่านไม่ได้ใช้ตัวสำรองไฟนะครับหรือว่าตัว UPS นั้นเนี่ยนะครับท่านก็จะพบเจอปัญหานี้ได้นะครับในกรณีที่ไฟตกไฟดับไปชั่วขณะหนึ่งหรือนะครับในกรณีที่ไฟเนี่ยเขาจ่ายไม่เพียงพอนั่นเองนะครับก็คือพอเขาตกเสร็จปุ๊บนะครับไม่มีไฟเลี้ยงเจ้าบอร์ด Arduino ข้างล่างนะครับก็คือเหมือนกับว่าเลี้ยงไม่เพียงพอนั่นเองนะครับจนทำให้เจ้าบอร์ด Arduino reset นะครับเขาก็จะเกิดอาการหยุดขึ้นมาทันทีนะครับก็คือเขาไม่สามารถรับคำสั่งต่อได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งที่มาจากคอมพิวเตอร์หรือว่าคำสั่งที่อยู่ในตัว SD card นะครับเขาก็จะหยุดปริ้นงานโดยกระทันหันเลยนั่นเองนะครับซึ่งเคสนี้จะเป็นเคสสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัวสำรองไฟนั่นเองนะครับต่อมานะครับปัญหาต่อมานะครับถ้าท่านใดมี UPS แล้วนั้นเนี่ยนะครับก็คงหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟตกไฟดับนั่นเองนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับใช้ UPS แล้วเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับอยู่ดีๆปริ้นหยุดปริ้นขึ้นมากลางทางนะครับอันนี้เป็นสาเหตุนะครับเนื่องมาจากว่านะครับเจ้าตัวเซนเซอร์ที่อยู่บนบอร์ดแรมทั้ง2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ที่ตัวเป็นของตัว Hot End ตัวหัวฉีดเองนะครับหรือว่าเป็นเซนเซอร์ที่อยู่ติดอยู่บน Heat Base นั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีอาการไม่แน่นนะครับหรือว่าเกิดอาการหลวมนะครับพอเขาเกิดอาการหลวมนะครับพอเขาเกิดอาการหลวมแล้วนั้นเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราไปตั้งค่าในซอฟต์แวร์ตัว Repeatite Firmware นะครับถ้าเราตั้งค่าไว้ว่าถ้าเซนเซอร์เกิดการขาดหรือว่าเกิดการเสียหายระหว่างการปริ้นนั้นเนี่ยให้หยุดการปริ้นเลยทันทีนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะหยุดงานเลยทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นการเซฟตี้เป็นการโปรเทคนะครับแต่ข้อเสียคือถ้าเราปริ้นไปอยู่แล้วเกิดเซนเซอร์เขาเกิดตัวจับไม่เจอนั้นเนี่ยนะครับงานเขาก็จะหยุดเลยทันทีนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับปัญหาที่เกิดโดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก2กรณีนี้นั่นเองนะครับก็คือปริ้นอยู่ไฟดับไฟตกนะครับไม่มี UPS ช่วยหรือว่าปริ้นอยู่นะครับเซนเซอร์เกิดขาดนะครับกลางทางนั่นเองนะครับถ้าเราไม่ใช้ฟังก์ชันเจ้าตัวการ protection ตัวนี้นะครับงานที่เขาปริ้นไปนะครับมันก็จะเกิดอาการไหม้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในกรณีนี้นะครับงานที่ปริ้นนะครับด้วยฟังก์ชันที่มีการป้องกันนะครับหรือว่าการดีเฟกต์นั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีการป้องกันนะครับอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงจนเกินกว่าค่าที่เขาจะปริ้นได้เขาก็จะหยุดตัวเองนั่นเองนะครับถ้าสังเกตนะครับพลาสติกจะเกิดรอยไหม้ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็แต่ถ้าเจ้าตัวนี้นะครับจะมีการป้องกันนะครับพอเขาไม่เจอเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะหยุดโดยกระทันหันนั่นเองนะครับก็จะหยุดอยู่ท่านี้เลยนะครับถ้ามาปริ้นต่อผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะปริ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าให้ทุกท่านดูแบบใกล้ๆหรือว่าโฟกัสกันให้ดูนะครับเขาจะมีติ่งตรงนี้อยู่นะครับถ้าติ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราลองไปเริ่มงานชั้นที่เราปริ้นอยู่นะครับ
เขาอาจจะเกิดการชนได้ และงานก็อาจจะหลุดจากฐานที่ยึดเกาะได้นั่นเองนะครับก็เป็นผลให้งานเสียนั่นเองนะครับอันนี้ก็เสียแล้วแต่เผื่อบางท่านอยากปริ้นต่อทำไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็มาบอกกันว่าลักษณะที่หัวปริ้นหยุดไปเลยกระทันหันนั้นเนี่ยนะครับเกิดจากอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับก็ในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับมาบอกงานเสียการแยกงานเสียออกเป็นช่วงๆกันนะครับเผื่อคนที่เจอปัญหานี้นั่นเองนะครับสำหรับงานเสียในลักษณะแบบนี้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับจากผมนายแมนกูประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนนะครับไว้พบใหม่กันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย